สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนทำเครื่องปั๊มอาหารนะสำหรับคนทำไม่เป็นนะโอเคนะเรามาเริ่มทำกันเลยนะขั้นแรกกินก่อนถ้าได้ไหนก็ได้นะมั้งเห็นแล้วก็ปรับอันนี้ก่อนโอเคกว่าจะได้โอเคกดต่อนะรู้ว่าเอากี่บอกนะก็กดไปเถอะนะมันจะออกดีกว่าเดี๋ยวนับแป๊บหนึ่งทดสอบน้ำไหลนะทดสอบน้ำไหลก่อนน้ำไหลที่ไหนโอเคตรงนี้โอเคมันแห้งจังโอเคปิดไปเลยนะไม่ต้องสนใจนะอ๋อโทรศัพท์ของพ่อผมมันเอเลยนะไม่ได้จะวางก็วางเองโอ้ยแหลกไม่ได้แหลกนะวะโอเคกดต่อเลยผมขอสกิปชิอันนี้ก่อนดีกว่านะครับโอเคกว่าจะกดเสร็จเหนื่อยโอเคฮะต่อไปก็วางน้ำเลยนะโอเควางน้ำเลยนะฮะโอเคจากนั้นก็ไม่รู้นะเดี๋ยวเป็นหนึ่งโอเคจากนั้นก็ขอสปามันเตอร์แบบเอาไอ้นี่นะมาเอาไอ้สปามันเตอร์นี่จะรอดไหมนะฮะขอไปด้วยนะโทรศัพท์มันเลยโอเคกูจะเอาสัตว์อะไรก็ได้ฮะก็เป็นแค่เป็นสัตว์เนื้อผมก็เอาเป็นอันนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวรอไปก่อนขอวางฮอปเปอร์แป๊บนะขอวางฮอปเปอร์ก่อนนะอุ้ยโอเคฮะเดี๋ยวผมขอสกิปชิปคลิปก่อนนะไม่ใช่ชิปโอเคหลังจากวางฮอปเปอร์เสร็จแล้วหลังจากวางฮอปเปอร์เสร็จแล้วนะต่อไปก็ดีวางกล่องฮะผมไม่อยากทำไม่นั่งฮะ
ไม่อยากทำที่ปั๊มของขึ้นนะ เดี๋ยวแป๊บนึงในคลิปหน้าผมจะสอนทำเครื่องปั๊มทองแบบไม่ใช้ประตูเนเธอร์ฮะ โอเค มาทดสอบดูอ้อแล้วก็ลืมนะ หาบล็อกอะไรมากั้นไว้ด้วย เดี๋ยวสัตว์ออกนะ เตือนไว้นะ เดี๋ยวสัตว์ออก สร้างหายใจ นอกเกินลืมบอกเนี่ยถ้าอยากให้ผมสอนทำเครื่องปั๊มทองกด subscribe แล้วเขาจะไปเล่น จนเป็น ก ก ด ด กด subscribe ให้ถึง100ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนทำเครื่องปั๊มทองนะโอเคก็อันนี้ก็เสร็จไปแล้วนะโอ้มันตายเลยโอเคนะตอนนี้ก็ปั๊มมาเรื่อยๆนะมันจะปั๊มไหมโอ้ลืมปลั๊กก๊อตนี่เดี๋ยวนะแป๊บนึงโอเคเดี๋ยวนะแป๊บนึงครับโอ้ยลืมสต็อปโอเค กินกาแฟกินปากสิขึ้นค่ะคุณ นี่ครับ 3 ถุงผู้ที่กาแฟลิตรมัน แม่บุญเลย โอ้ยปวดเอวแห้งแทน โอเคจบ นี่ยังฮะ ก็คือมันก็ปั๊มไปเรื่อยๆเลยนะ นี่ยังก็ คือ โอ้ โอ้ มือกูแล้วมาเลยทำไมก็มี โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ถึง100ด้วยนะครับสำหรับเดี๋ยวผมจะสอนทำเครื่องปั๊มทองนะครับ โอเคสวัสดี เอามาใส่ตู้นี่น้ำเมมเถอะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย